สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาแคะหอยนางรมะนี่อยู่จังหวัดระยองแถวหาดสุชาดาฮะเดี๋ยวเอาไว้เนี่ยข้างหัวมันเก็บตังค์ก่อนที่รอให้ติดบอกกันมาไปเทสนี่แล้วก็บอกไงเฮียตัวเอาหลีดาบมือตัวหลักแตกดาบตั้งหีปฏินะจ๊ะนี่ครับผลงานที่เราไปหากันมาประมาณชั่วโมงกว่าตัวก็สวยอยู่ฮะ